สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับพอชอาร์มนะครับเราจะมาคุยแบบอะไรที่มันมีเนื้อหาสาระกันนิดนึงนะใช่ดูจากเสื้อสิเย้ เราเพิ่งผ่านเดือนแห่งพรายไปเนาะพรายมันใช่ครับแต่สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าพรายมันไม่ใช่พรายมันไม่ใช่แค่เดือนเดียวแต่มันคือพรายใน every day เลยใช่ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเรียกว่า hard talk ได้ไหมก็ได้นะเราก็ถือว่ามันเล่าให้ฟังดีกว่าเพราะหลายคนยังไม่เข้าใจว่ามันเฮ้ยได้ยินไอ้สิ่งเนี้ยบ่อยมากพรบคู่ชีวิตกับพรบสมรสเท่าเทียมมันเหมือนหรือมันต่างหรือมันยังไงหรือใครเสียสิทธิ์ใครได้รับสิทธิ์หรืออะไรในชีวิตจะเปลี่ยนไปบ้างถ้ามันผ่านสภาออกมาเป็นกฎหมายเนาะครับสำหรับอาร์มยังงงอยู่เลยนะว่าแบบเอ๊ะตกลงมันคืออะไรยังไงแล้วก็มันเหมือนกันก็ดูเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่เป็นสมรสมันก็เหมืมือนกันเปล่าวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ข้อมูลกันคือตอนนี้ครับกฎหมายที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้1448ถูกป่ะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1448เขาบอกไว้ว่าการสมรสคือการที่ชายและหญิงทั้งสองจดทะเบียนสมรสกันนะฮะซึ่งชายและหญิงทั้งสองเมื่อจดทะเบียนสมรสกันปุ๊บก็จะได้รับสิทธิ์ได้สวัสดิการได้ศักดิ์ศรีทุกอย่างตามที่กฎหมายจะรองรับอำนวยจุดตั้งต้นมันคือคำว่าชายและหญิงใช่เป็นคู่สมรสกันถูกไหมแต่ LGBTQIA+ เนี่ยไม่ได้ถูกรวมอยู่ในชายและหญิงที่จะสมรสได้เพราะเขายังมองโลกอยู่ว่ามันเป็นคำว่า binary คำว่า binary คือเป็น2เนาะชายหญิงเท่านั้นหญิงเท่านั้นไม่มีอะไรตรงกลางหรือเอียงมาทางซ้ายทางขวาขึ้นบนลงล่างไม่มีเลยมีแค่ binary แต่ในโลกเนี้ยมันมี fluidity มันมีความหลากหลายทางเพศมันเป็นสเปกตรัมของสีลุ้งเคยเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีใครเป็นขาวกับดำไม่ได้เป็นแดงกับเหลืองเป็นฟ้ากับเขียวมันเป็นเหลือบได้โอเคเข้าใจLGBTQIA+ ก็เรียกร้องนะว่าเราเป็นประชาชนเราเป็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาเราควรได้รับสิทธิ์และการดูแลตามกฎหมายเนาะไม่ว่าเราจะตั้งแต่เกิดจนตายทีนี้ถ้าเรารักกันเราอยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันมันก็ควรมีกฎหมายมารองรับเราแล้วมันยากตรงไหนล่ะตอนเนี้ยคือความยากเหรอถามอ้ำนะส่วนตัวนะความยากคือเขาไม่อยากที่จะเขานะใครสักคนนี่แหละใครสักคนสักกลุ่มเลยเขาไม่อยากที่จะเอาคำว่าชายหญิงออกไปจากประมวลกฎหมายนี้เลยโอเคก็ต้องเล่าให้ฟังว่าใช่มีการเสนอพรบสมรสเท่าเทียมขึ้นมาเท่าเทียมแล้วนะแล้วมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็แค่เอาคำว่าชายและหญิงทั้งสองออกเป็นบุคคลทั้งสองเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีเพศสภาพอะไรคุณจะเพศวิถียังไงถูกไม่สำคัญคุณเป็นบุคคลคุณเป็นคนทั้งสองมนุษย์คนหนึ่งรักกันสมรสกันทีนี้เป็นสามีภรรยา husband and wife เขาก็เปลี่ยนซะกลายเป็นคำว่าคู่สมรสฟังดูมันก็ง่ายป่ะนี่คือพรบสมรสเท่าเทียมนะมันแค่ไปแก้แค่จุดตั้งต้นแค่นั้นเองแล้วว่าพอแก้จุดตั้งต้นปุ๊บทุกอย่างมันก็รันตามแบบในกฎหมายใดๆที่มีคำว่าคู่สมรสมันก็สามารถแอพพลายได้เลยถูกปะนี่คือพรบสมรสเท่าเทียมคอนเซปต์หลักแค่นี้เลยแล้วพรบคู่ชีวิตทีนี้เขาก็มีการร่างกฎหมายแยกออกไปแยกมาอีกอันนึงแยกออกมาให้ไปใช้อันนั้นก็คือ1448ยังใช้เหมือนเดิมใช้เป็นชายหญิงสมรสโอเคก็เลยมีอีกอันนึงเข้ามาสร้างอีกอันนึงขึ้นมาเป็นพรบคู่ชีวิตครับให้ใช้กับเดี๋ยวนะคู่ชีวิตก็ยังไม่ใช่คู่สมรสมันไม่เหมือนนะพรบคู่ชีวิตกับพรบสมรสเท่าเทียมไม่เหมือนกันเป็นคนละอันกันโอเคแล้วพรบคู่ชีวิตเนี่ยครับพวกสิทธิศักดิ์ทั้งหลายมันไม่ใช่สมรสเท่าเทียมถูกไหมมันยังไม่เท่าเทียมกับมาตรา1448ที่ใช้กับชายและหญิงนะมันมีบางข้อที่เหมือนกันได้เหมือนกันกับไม่ได้อย่างเช่นสิทธิในการมั่นการโอนสัญชาติของคู่สมรสมาเป็นสัญชาติเดียวกับเราการอุ้มบุญมันยังมีความไม่เหมือนกันและที่สำคัญคือในความรู้สึกพี่นะ
ศักดิ์ศรีมันไม่เท่ากัน คำว่าศักดิ์ศรีสำคัญนะคือทุกคนมีศักดิ์ศรีทุกคนมีสิทธิทุกคนในที่นี้หมายถึงมนุษย์ เพราะฉะนั้นนะครับแบ่งแยกทำไมวะแบ่งแยกทำไมเขาก็มีคอนเซิร์นหรือความแบบมันต้องแยกสิเพราะว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมนะเขาก็จะมีความคิดว่าการแต่งงานการสร้างครอบครัวเป็นเรื่องของชายและหญิงต้องมีลูกต้องสร้างครอบครัวการสร้างครอบครัวเป็นหน้าที่ของผู้ชายและผู้หญิงเท่านั้น LGBTQIA+ เนี่ยไม่ใช่ครอบครัวหรอทำไมอ่ะก็เราไม่สามารถมีลูกได้ตามธรรมชาติก็เลยไม่เป็นครอบครัวและครอบครัวก็ต้องมีพ่อมีแม่มีสามีภรรยาเท่านั้นแต่เอาจริงคนที่สามารถมีลูกได้ตามธรรมชาติอย่างผู้เพศชายเพศหญิงอ่ะบางทีมันก็ไม่เป็นครอบครัวนะถ้าเขาข้อหนึ่งสมมติเขาเป็นหมันข้อสองสมมติเขาไม่อยากมีลูกเขาคิดว่าเขาจะดำเนินชีวิตคู่กันไป2 คนอย่างนี้เป็นครอบครัวไหมน่าคิดแล้วเขามีเรื่องอะไรที่ต้องคอนเซิร์นอีกเขาก็คอนเซิร์นอีกว่าศาสนาจารีตประเพณีเฮ้ยผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงหรือเพศเดียวกันแต่งงานกันได้ยังไงนี่ต้องแยกก่อนว่าพิธีแต่งงานตามศาสนาในความรู้สึกพี่นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่อันเนี้ยประเด็นเนี้ยเหมือนมีสสคนนึงพูดอยู่ในสภาวันที่เขาเสนอร่างป่ะโอเคใช่ไหมในความคิดเห็นส่วนตัวพี่คิดว่าการแต่งงานตามพิธีทางศาสนากับการจดทะเบียนสมรสเพื่อให้กฎหมายรองรับดูแลเราไปทั้งชีวิตเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมันแยกจากกันไม่เหมือนกันนะคือถ้าวันหนึ่งเราเดินเข้าไปในทางศาสนาแล้วบอกว่าเราจะแต่งงานแล้วเขาจะไม่แต่งให้เราโอเคมากเลยนะเพราะว่ามันขัดอะไรใดๆก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเลยโอเคเราก็โอเคแต่การที่วันหนึ่งเราป่วยไม่สบายไม่เหลือใครแล้วคนรอบตัวเราครอบครัวเราหายไปหมดแล้ววันนั้นเหลือแค่เรา2 คนแล้วพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วต้องเป็นอาร์มช่วยตัดสินใจทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็จะเซ็นอะไรเนี่ยอันนี้คือความสำคัญในทางที่กฎหมายควรจะดูแลเราเพราะฉะนั้นพิธีสมรสตามศาสนากับการสมรสในทางกฎหมายเนี่ยมันแยกกันนะจากการที่ฟังอ่ะคือศาสนากับกฎหมายอ่ะคือศาสนาไม่รองรับไม่ว่ากันก็ไม่รองรับแต่ถ้าสมมุติว่าจะมาเป็นเรื่องของกฎหมายอ่ะยังไงกฎหมายก็จะต้องซัพพอร์ตอยู่ดีเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะคือกฎหมายดูแลมนุษย์คนหนึ่งตั้งแต่เกิดจนตายอย่างที่พี่พูดนี่แหละเพราะฉะนั้นเอามาเกี่ยวกันได้ไงวะก็ในความรู้สึกพี่ว่ามันไม่เกี่ยวกันนั่นแหละเนี่ยอามยังอึ้งอยู่ว่าแล้วมันเอามาเกี่ยวกันได้ยังไงอะเรื่อง2 เรื่องเนี้ยครับมันคือเหมือนแบบมันไม่ใช่ Apple กับ Apple แล้วอะเขามองว่ามันเป็น Apple กับ Apple หรอโอเคทีนี้ในสภาตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะเขาก็กำลังเสนอร่างพรบคู่ชีวิตคู่กันไปกับพรบสมรสเท่าเทียมคู่กันไปเลยผ่านสภามาในวาระแรกทั้งคู่เลยเดี๋ยวมันก็จะมีอันสเตจมันจะมีอีกกี่แบบโอ้โหเหมือนเห็นเขามีชาร์ตออกมามันผ่านวาระแรกแล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะมีวาระ2อันนี้ผ่านไปที่วุฒิสภาผ่านไปที่ศาลรัฐธรรมนูญใดๆอีกหลายขั้นตอนมากแล้วเดี๋ยวเขาจะไปตั้งกรรมธิการในการเป็นวาระ2ที่เขาจะพิจารณาต่อไปนะว่าอะไรยังไงในดีเทลนั่นนู่นนี่ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะออกมาว่ามันผ่านทั้งคู่อีกไหมหรือมันมีอะไรตกไปหรือมันมีอะไรก็ต้องรอลุ้นกันไปพอผ่านวาระ2ก็จะไปสู่บลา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 ไปซึ่งก็ไว้มาอัปเดตให้ฟังต่อสมมุติว่าถ้าพรบคู่ชีวิตมันผ่านออกมาประกาศใช้เป็นกฎหมายโดยที่สมรสเท่าเทียมตกไปอะไรเงี้ยนะมันก็จะไปเหมือนกับอีกหลายๆประเทศในโลกนี้อย่างเช่นอังกฤษหลายที่มากนะครับก็คือเขาก็ผ่านเป็นพรบคู่ชีวิตออกมาก่อนประกาศใช้ไปก่อนไม่เท่าสมรสเท่าเทียมหรอกแต่ประมาณหลายๆปีผ่านไปมีแต่หลายๆปีผ่านไปเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนให้มันกลายเป็นพรบสมรสเท่าเทียมแต่สำหรับอาร์มขอพูดก่อนเลยสำหรับอาร์มคืออาร์มว่าแล้ว
แล้วโอเคพอเรามีตัวอย่างแล้วเนาะว่าสมมติอังกฤษละกันเนี่ยที่บอกว่ามีพรบคู่ชีวิตมาก่อนแล้วก็กี่ปี along the way ไปกี่ปีมันค่อย adapt มาเป็นสมรสเท่าเทียมมนุษย์เท่าเทียมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยใช้เวลาไม่รู้กี่ปีเนี่ยเรามีตัวอย่างแบบนั้นแล้วอะแล้วทำไมเราไม่เขาเรียกอะไรทำไมเราไม่เอาตัวอย่างนั้นมาทำไมเราต้องทำไมกับหลายคนก็มองว่าอันนี้ส่วนตัวก็มองเหมือนกันอีกว่าโอเคมันคือ first step ในโลกนี้มันก็มีความยากความง่ายมีกระแสต้านมีแรงพุชแรงต้านที่มันพูดยากอะเนาะถ้ามองในอีกแง่หนึ่งมันก็คือก้าวแรกของก้าวแรกอะเนาะบางคู่เขาอาจจะนิดการซัพพอร์ตทางกฎหมายเดี๋ยวนี้วันนี้โดยที่มีกฎหมายช่วยมากขึ้นอย่างเช่นสวัสดิการที่จะช่วยเหลือในด้านความเจ็บป่วยของคู่สมรสหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเขานิดมันตอนนี้แล้วมันมีอะไรก็แล้วแต่ผ่านออกมาให้เขาสามารถถูกรับรองทางกฎหมายได้พี่ว่าโอเคแล้วเราก็สู้กันต่อไปให้มันได้ความเท่าเทียมแต่ถ้าประกาศออกมาเป็นสมรสเท่าเทียมเลยโหโคตรดีเลยเนาะเพราะมันจบเลยนะมนุษย์มันคือมนุษย์อะมันเท่ากันอะถูกปะข้างในก็เป็นกระดูกไส้ปอดเหมือนกันอะแค่เราเอามาแปะป้ายเท่านั้นเองว่าฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นเกย์ฉันเป็นทอมฉันเป็นนอนไบนารีฉันเป็นนู่นเป็นนี่ความฝันของพี่คือพี่มองว่าวันหนึ่งเราควรจะมองมนุษย์ทุกคนคือมนุษย์ไม่มีเราจะไม่มองว่าแบบคนนี้เป็นผู้ชายคนนี้เป็นผู้หญิงผู้หญิงได้ผู้ชายไม่ได้เหมือนผู้หญิงคือไม่ดีเหมือนผู้ชายคือดีใส่กระโปรงเฮ้ยทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วไงอะเนาะเราไม่ควรจะไปแปะป้ายบอกกับคนนี้ว่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้เราไม่ควรไปจัดเขาเราไม่ควรที่จะแบ่งแยกเขาออกมาก็มาเล่าให้ฟังกันว่าพรบคู่ชีวิตพรบสมรสเท่าเทียมตอนเนี้ยมันเหมือนมันต่างกันยังไงเราคิดเห็นส่วนตัวยังไงใช่คหสตนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตแน่นอนจะมาเล่าให้ฟังกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้มาหาทอแต่ก็ต้องอย่าลืมนะไลค์แชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง notification ไว้ด้วยครับไปก่อนบ๊ายบาย Try every day